เวลาลงเรือจะเล่าอะไรให้ฟังมีอะไรให้เล่าไหมลุงออกอ่านึกถึงอะไรดีเนาะนึกถึงอะไรดีเนี่ย ไม่มีอะไรให้นึกถึงเลยนะนึกถึงแต่ท่านที่อยู่หน้าจอเนี่ยสิเป็นไงบ้างสุขสบายดีกันอยู่หรือขณะนี้เวลาเท่าไหร่นี่โอ้เวลา3 ทุ่มกับ3 นาที3 ทุ่มกับ3 นาทีอืมอืมเวลาน้ำขึ้นดูที่ริมของชาวบ้านนะห่างประมาณสูงจากน้ำประมาณสัก1 ฟุตถึงจะได้สูง1 ฟุตสูง2 ฟุตตอนนี้เห็นบอกว่าน้ำขึ้นน้ำทะเลมันอัดเข้ามาฝั่งนู้นคือฝั่งทะเลตอนหัวค่ำเนี่ยน้ำขึ้นไหลขึ้นมาแล้วก็น้ำก็หลั่งเข้ามาเวลาตอนคนที่อยู่ริมน้ำเนี่ยอากาศดีสบายจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังดีเนาะเดี๋ยวนึกก่อน นึกดีๆก่อนจะมี